คุณผู้ชมครับเริ่มต้นรายการวันนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีที่ทางตำรวจนะครับได้ไปพบศพชายชาวเกาหลีซึ่งถูกฆ่าอัดปูนที่จังหวัดชลบุรีซึ่งล่าสุดวันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางตำรวจชุดนครบาลเนี่ยนะครับได้มีการส่วนที่กำลังร่วมกับสืบจังหวัดชลบุรีและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพหนองปลือนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาครับได้ลงพื้นที่ไปที่ขอบอ่างมาบประชันซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่3ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับหลังทราบว่ามีการก่อเหตุลักพาตัวชาวต่างประเทศทราบชื่อต่อมานั่นก็คือนายโลหึนจงซึ่งเป็นชายชาวเกาหลีนะครับอายุประมาณ 30-35 ปีซึ่งถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ก่อนหน้านี้โดยทางเจ้าที่กู้ภัยคุณผู้ชมครับแล้วก็ชุดประดาน้ำนั้นก็ปูพรมลงค้นหาในอ่างลึกกว่า6 เมตรด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาประมาณกว่า1 ชั่วโมงด้วยกันจนไปพบถังพลาสติกสีดำขนาด57 ลิตรนะครับซึ่งจมอยู่ในก้นบ่อห่างจากฝั่งประมาณ2 เมตรด้วยกันทางเจ้าที่นั้นจึงลากถังดังกล่าวนั้นขึ้นมาซึ่งต้องบอกว่ามีน้ำหนักถึง100 กิโลกรัมแล้วก็ด้านในนั้นก็พบเลือดแล้วก็สิ่งที่ไม่พึงประสงค์หลายประการนะครับแล้วก็มีการโบกด้วยปูนซีเมนต์แล้วก็เริ่มมีการส่งกลิ่นคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณครับในขณะเดียวกันผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเรานั้นก็ได้ไปพูดคุยกับบุคคลที่ถือว่าเป็นจุดจุดเบาะแสสำคัญก็คือว่าเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์พลาสติกเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าเมื่อ3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่ามีชาวต่างชาติ1 คนเนี่ยขับรถกระบะ4 ประตูสีขาวเนี่ยเข้ามาซื้อถังพลาสติกขนาดใหญ่แล้วก็เชือกไนล่อน2 ม้วนด้วยกันแล้วก็ไม่มีทีท่าจะมีพิรุธใดๆนะครับขณะที่กล้องวงจรปิดนั้นก็สามารถบันทึกภาพชายชาวต่างชาติต้องสงสัยนั้นก็เข้าไปซื้อถังเชือกไกลๆไว้อย่างชัดเจนจึงได้มีการมอบหลักฐานนั้นให้กับตำรวจครับในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเขต2จังหวัดชลบุรีนั้นก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็พบศพผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนะครับพบว่าสภาพศพนั้นอยู่ในท่านั่งเปลือยกายนิ้วมือทั้ง2ถูกตัดถูกโบกทับด้วยปูนซีเมนต์คาดการณ์กันว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันด้วยกันนอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเก็บลายนิ้วมือแฝงจากถังพลาสติกที่บรรจุศพแล้วก็นำไปตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นนายโรฮึนจงนะครับซึ่งเป็นชาวเกาหลีที่หายตัวไปนั่นเองครับประเด็นนี้นะคะก็สรุปคร่าวๆอย่างนี้ว่าตอนนี้ที่พบศพนี้นะคะก็คือว่าถูกโบกปูนถ่วงน้ำที่อ่างเก็บน้ำมาประชันซึ่งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็สภาพศพเนี่ยก็อย่างที่รายงานไปแล้วก็ทีนี้นะคะคือมันก็มีข้อมูลจากแม่ของผู้ตายที่บอกว่ามีคนที่โทรศัพท์ไปข่มขู่เพื่อรีดเงินจากแม่ของเหยื่อ3 ล้านบาทแล้วก็นำมาสู่การแจ้งความคนหายจนกระทั่งมาพบศพนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะนักข่าวของเราคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยเนี่ยก็ลงไปสำรวจจุดที่พบศพนะคะคือที่บริเวณอ่างเก็บน้ำมาประชันอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจะพาไปดูนะคะว่าจุดที่เกิดเหตุตรงเนี้ยที่เมื่อคืนนี้นะคะเจ้าที่เขาไปงมศพขึ้นมาแล้วก็มีหลักฐานหรือร่องรอยอะไรน่าสนใจบ้างติดตามรายงานจากคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยค่ะเชิญครับขอบคุณครับพาคุณผู้ชมมาเกาะติดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญฆ่าเพื่อนร่วมชาติเกาหลีนะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณบ่อน้ำร้างนะครับด้านหลังคุณผู้ชมจะเป็นบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำร้างข้างกับอ่างเก็บน้ำมาประชันพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจุดนี้คือจุดที่เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ประสานให้เจ้าหน้าที่ในจังหวัดชลบุรีมาร่วมค้นหาพยานหลักฐานวัตถุพยานนะฮะที่เป็นถังเก็บน้ำขนาด200 ลิตรนะครับอ่างเก็บน้ำบริเวณนี้มาจากการที่ชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้พยายามแกะรอยการหายตัวไปของชาวเกาหลีใต้นะฮะอย่างต่อเนื่องซึ่งได้รับแจ้งว่าเขาหายตัวไปตั้งแต่เมื่อประมาณสักช่วงวันที่3 พฤษภาคมนะฮะตรงจุดนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำและชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเจอถังเก็บน้ำขนาด200 ลิตรนะฮะด้านในมีผู้เสียชีวิตชาวเกาหลีใต้อยู่นะครับก็คือตรงจุดนี้คุณผู้ชมฮะไกลๆจะพาคุณผู้ชมไปตรงจุดนี้เมื่อสักประมาณไม่ถึง5 นาทีที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสคุยกับเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำนะครับจากมูลนิธิ
กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพญานะครับเขาเล่าเหตุการณ์ช่วงนาทีที่ได้รับการประสานจากตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับให้ร่วมมาค้นหาพยานหลักฐานนะครับก็คือตรงจุดนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานถ้าคุณผู้ชมได้ชมภาพข่าวก็คือจะเห็นถังเก็บน้ำขนาด200 ลิตรนะฮะแล้วก็มีร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำจากมูลนิธิกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับการประสานจากตำรวจนครบาลเนี่ยเมื่อช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับก็ได้นำกำลังทีมนักประดาน้ำประมาณ 4-5 นายนะครับมาที่บ่อน้ำร้างข้างอ่างเก็บน้ำมาประชันนะครับบ่อนี้ฮะคุณผู้ชมเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็ลงดำน้ำเนี่ยตรงจุดนี้ฮะคุณผู้ชมฮะจุดนี้นะครับแล้วคำให้การของชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเขาจำลองเหตุการณ์จากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มีการตรวจพบในพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับคือเป็นการจำลองเหตุการณ์การเอาศพมาทิ้งไว้ที่นี่ก็คือรถกระบะนะฮะก็จะถอยหลังลงมาจากจุดที่ผมเปิดหน้าเมื่อกี้นะถอยหลังลงมานะครับจากนั้นมาถึงตรงเป็นตลิ่งที่ยื่นออกไปนะครับรถก็จะถอยหลังเข้ามาตรงจุดนี้นะฮะจุดนี้รถจะถอยหลังมาตรงจุดนี้นะครับเอาท้ายรถเนี่ยถอยเข้ามาถังเก็บน้ำที่มีศพอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ด้านในรถแล้วก็ให้ถังเนี่ยกลิ้งตกลงไปผู้ชมจะเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยประดาน้ำบอกว่าจุดที่ถังน้ำ200 ลิตรจมอยู่ใต้น้ำจะอยู่ประมาณเดี๋ยวผมจะเอาหินนะฮะให้คุณผู้ชมดูนะครับเขาบอกว่าเขาเจอถังน้ำเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเลยไปหน่อยนึงนะฮะเขาลงมาจากตรงตลิ่งตรงนี้นะครับประมาณลักษณะการงมน้ำงมไปในใต้น้ำเนี่ยเขาจะเดินเรียงหน้ากันนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำท่านหนึ่งอาจจะเสียหลักเพราะว่าลงไปเนี่ยน้ำแค่นี้ที่ห่างอยู่ห่างจากตลิ่งไม่มากเนี่ยลึก3 เมตรกว่าครับคุณผู้ชมครับลงไปปุ๊บนักประดาน้ำเสียหลักนะครับเพราะว่าพื้นใต้น้ำมันจะสลบลงไปแต่จังหวะที่เสียหลักเนี่ยขาเนี่ยเหมือนกับก็ไปเตะกับถังน้ำอันนั้นนะฮะก็เลยงมลงไปดูปรากฏว่าเจอถังน้ำสีดำนะฮะลักษณะเหมือนกับเอียงอยู่จมอยู่ใต้น้ำที่ลึกกว่า3 เมตรตรงจุดนี้นะครับก็ได้มีการดึงขึ้นมานะฮะก็พบว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำบอกว่าตำรวจนครบาลเนี่ยดำให้ดำตรงจุดแรกคือตรงกิ่งไม้ที่อยู่ตรงกลางบ่อน้ำคุณผู้ชมฮะแต่ด้วยสภาพของพื้นของด้านล่างของบ่อน้ำเนี่ยค่อนข้างสโลปแล้วก็ลึกมากลึกที่สุดเนี่ยตรงกลางนะคุณผู้ชมลึกประมาณ5 เมตรครึ่งนะฮะแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ประดาน้ำเลือกดำลงตรงจุดนี้แล้วก็มาเจอถังตรงจุดนี้ซึ่งตอนนี้ถังน้ำตรงนั้นก็ยังเป็นวัตถุพยานแล้วก็เก็บไว้อยู่ที่สภ.หนองปลือครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์แล้วก็การสมมติฐานของคนร้ายนะครับที่นำศพชาวเกาหลีใต้มาสอบเบื้องต้นเนี่ยกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับก็อยู่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยวงจรปิดเห็นภาพช่วงช็อตสำคัญก็คือในประมาณช่วงคืนวันที่4 พฤษภาคมนั่นก็เป็นคืนวันที่คนร้ายเนี่ยนำร่างของผู้เสียชีวิตมาทิ้งไว้ตรงจุดนี้วงจรปิดก็คือจะมีร้านอาหารเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชมครับก็จะเห็นชัดว่าลักษณะเหมือนรถกระบะเนี่ยถอยหลังเข้ามาซึ่งก็เป็นไปตามที่ชุดสืบสวนของตำรวจนครบาลเนี่ยได้จำลองเหตุการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าในพื้นที่ฝนตกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่ประมาณเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะฮะพลตำรวจตรีนพสิน พูนสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็จะเรียกประชุมที่สน.มักกะสันนะครับส่วนผมก็ยังคงลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงแล้วก็หาเบาะแสในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีต่อเดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมจะเดินทางไปที่สภ.บางละมุงครับเนื่องจากว่าอาจจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการสอบพยานหรือสอบปากคำเพิ่มเติมในผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็การรายงานสดนะคะจากคุณบดุงศิลป์ศรีชัยโยนะคะบริเวณที่มีการพบศพนะคะคุณผู้ชมเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะหลังจากที่มีการลงไปกู้ศพเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงกลางคืนประมาณ4 ทุ่มนะคะที่ไปเจอสภาพศพเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าสภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ในท่านั่งเปลือยนิ้วมือทั้ง2 ข้างของชายเกาหลีคนนี้ถูกตัดแล้วก็ถูกโบกทับด้วยปูนซีเมนต์ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันนอกจากนี้เจ้าที่ก็ได้เก็บลายนิ้วมือแฝงจากถังพลาสติกที่บรรจุศพไปตรวจสอบอัตลักษณ์แล้วด้วยนะคะแล้วก็ทีนี้คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะจากข้อมูลที่ตำรวจเขาให้มาก็คือว่าการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่มีการพบว่าเมื่อวันที่3 พฤษภาคมเนี่ยนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่ภรรยาชาวไทยนะคะให้ข้อมูลว่าเจอนายโรอึยจงผู้เสียชีวิตเนี่ยเจอครั้งสุดท้ายคือวันที่2 พฤษภาคมที่ผับย่าน RCA แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าวันที่3 พฤษภาคมทีมงานถ้ามีภาพตรงนั้นนี่เอาขึ้นมานะกล้องวงจรปิดวันที่3 พฤษภาคมช่วงตอนตี 2มีชายเกาหลี2 คนที่ไปประกบแล้วก็พานายโรขึ้นรถไปนะคะซึ่งพอตรวจสอบเนี่ยรถดังกล่าวเป็นรถเช่าซึ่งกลุ่มนี้เขามุ่งหน้าเส้นทางพัทยาก่อนที่จะเปลี่ยนรถเช่าคันใหม่แล้วเป็นกระบะแล้วก็ไปเช่าที่พักใกล้กับอ่างเก็บน้ำมาประชันแล้ววันที่4 พฤษภาคมช่วง3 ทุ่มไอ้กระบะคันดังกล่าวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ขับแล้วก็มีผ้าคลุมสีดำปิดอยู่มีวัตถุอยู่ในกระบะสีดำตำรวจเขาก็ไล่กันไปจนไปพบว่ามันมีกลุ่มที่เขาไปซื้อถังพลาสติกสีดำแล้วก็เชือกเอาไว้นะคะทีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่านอกจากการประชุมความคืบหน้าทางคดีที่ตำรวจนครบาลที่จะประชุมกันแล้วนี่นะคะก่อนหน้านี้มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเพื่อนของผู้ตายได้ประกาศตามหาคนหายโดยลงรูปของนายโรอึยจองแล้วก่อนที่เพื่อนผู้ตายจะให้ข้อมูลว่าคนตายเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนสนิทของแฟนของเขาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคนตายเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันกระทั่งวันที่2 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่แฟนเนี่ยคุยกับผู้ตายเป็นสายสุดท้ายตอนช่วง5 โมงเย็นและก็ชวนไปออกไปเที่ยวกันตามปกติแต่ว่าแฟนเนี่ยปฏิเสธที่จะไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทราบข่าวว่าติดต่อไม่ได้อีกเลยกระทั่งมีกลุ่มเพื่อนพยายามช่วยกันติดต่อและตามหาตัวจนวันที่11 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้เอาโทรศัพท์แฟนโทรหาผู้ตายอีกครั้งแต่ไม่มีใครรับสายมีเพียงแชทของผู้ตายที่ตอบกลับมาค่ะว่าหากมีรายละเอียดของผู้ตายให้ติดต่อกลับมาที่อีเมลของน้องสาวตอนนั้นเนี่ยเพื่อนก็คาดว่าน่าจะเป็นน้องสาวพิมพ์กลับมาแล้วก็คิดว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆจนกระทั่งทราบข่าวก็ตกใจนะคะทีนี้มันมีประเด็นที่บอกว่าเรื่องของคนร้าย2 คนที่เป็นชาวเกาหลีเท่าที่ไปถามกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะคะคือไม่เคยมีใครรู้จักหรือว่าเห็นหน้าเลยแล้วก็ยืนยันว่านายโรคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะมันมีข้อมูลก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะว่าบอกว่าเขาเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยเหมือนเอายาเสพติดไปทิ้งน้ำและกลุ่มเนี้ยที่อุ้มฆ่าเนี่ยก็มาทวงเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้คืนเนี่ยเอาเงินคืออะไรมาเนี่ยก็จะฆ่าแล้วก็จะตัดอวัยวะเอาไปขายนี่นะคะซึ่งทางเพื่อนๆของเขาก็ยืนยันว่าคนตายเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ที่ผ่านมาเคยรู้ว่าผู้ตายเคยถูกแก๊งต้มตุ๋นหลอกจะทำธุรกิจตัดผมและนวดที่ย่านอโศกแต่ไม่แน่ใจว่าได้ร่วมลงทุนด้วยหรือไม่และไม่แน่ใจว่าปัจจุบันคนร้ายทำอาชีพอะไรส่วนแชทสุดท้ายเนี่ยนะที่ผู้ตายเนี่ยคุยกับเพื่อนเนี่ยก็เป็นการชักชวนกันออกไปเที่ยวกันแต่เพื่อนเนี่ยรู้สึกไม่สบายและเป็นหวัดก็เลยไม่ได้ไปด้วยก่อนผู้ตายจะแชทตอบกลับมาพูดคุยเล่นกันจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการโทรคุยกันอีกเกือบครึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นสายสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายตัวไปและพบศพในที่สุดครับเดี๋ยวประเด็นนี้ต้องตามกันต่อนะคะใช่คุณผู้ชมครับต้องตามกันต่อคุณผู้ชมครับไปดู